เก็บเอาเก็บอย่างงั้นแหละอย่างงั้นแหละเอาไปวางไว้บนกระดาษเลยค่ะเดี๋ยวเราจะเอาไปทิ้งเอาจ้าจ๋าตอนนี้ได้หมาตัวใหม่มาเลี้ยงอีกตัวหนึ่งแล้วนะคะ มีอยู่แล้ว1ตัวก็คือน้องอะไรเนี่ยน้องอะไรคะน้องเฉาก๊วยนะคะ ตัวนี้น้องเฉาก๊วยอายุได้ประมาณ8 เดือนแล้วนะน้องเฉาก๊วยนะเป็นหมาพันธุ์ปอมๆเหมือนกัน แล้วก็ได้ตัวใหม่มาอีกตัวหนึ่งก็คือน้องปันนะคะ ตอนนี้พี่จ๊ะจ๋าก็ต้องมีหน้าที่รับผิดชอบภายในบ้านอีกใช่ไหมคะเลี้ยงหมา2 ตัวใช่ไหมทำอะไรมาเลี้ยงหมาทำอะไรมั่งแล้วก็ให้อาหารน้องหมาให้อาหารน้องหมา แล้วก็ช่วยทำความสะอาดบ้านด้วยใช่ไหมคะอันนี้คุณแม่เพิ่งเข้ามาที่บ้านนะคะทิ้งจ๊ะจ๋าอยู่กับน้องหมา2 ตัวนะดูสิคะว่ามันมีอะไรเกิดขึ้นดูในบ้านของเรานะคะโหดูสิน้องหมาเอาของตุ๊กตามากัดเล่นกันเยอะแยะเลยแล้วที่สำคัญมีอะไรนะน้องหมามันทำอะไรน้องหมาก็ไปแอบขี้บนพรมด้วยนะคะแต่ไม่รู้ว่าเป็นน้องหมาตัวไหนต้องสอบสวนก่อนชาวกล้วยขอมือหน่อยชาวกล้วยขอมือหน่อยเร็วขอมือหน่อยชาวกล้วยไปขี้หรือเปล่าขี้แอหรือเปล่าชาวกล้วยไม่สนใจปันไปขี้แอมาหรือเปล่าขี้แอใครขี้แอบนพรมคะไม่มีใครยอมรับเลยใครอ๋อพี่กล้วยเหรอชาวกล้วยนะคะ เราก็เจอก้อนขี้หมา1 ก้อนขี้หมา1 ก้อนเอาตอนนี้ปกติแล้วนะคะ เราจะปูกระดาษเป็นกระดาษซับนะคะ ให้มันฉี่นะคะ ตอนนี้ก็บนกระดาษก็มีอยู่1 ก้อนนะคะแต่ว่าไม่รู้ว่าใน2 ตัวนี่แหละที่มันมาแอบขี้บนพรมอ่ะต่อไปคนเลี้ยงหมามาเร็วมาเก็บมาเร็วจ๊ะจ๋าต้องทำความสะอาดแล้วค่ะเอาเลยค่ะเร็วใครอยากเลี้ยงหมาอยากเลี้ยงเอาไปคืนเลย เอาไปคืนโอเคงั้นเอาไปคืนเลย2 ตัวเลยดีไหมไปเลยปะเตรียมอาวุธเรียบร้อยแล้วนะคะอะไรคะลูกกระดาษนะคะเอาไว้เก็บขี้หมาเอาเม็ดมาก่อนเอามาหนูเมย์อะไรว่าไม่ต้องใส่หรอกนิดเดียวเองเก็บอย่างงั้นแหละเอาไปวางไว้บนกระดาษเลยค่ะเดี๋ยวเราจะเอาไปทิ้งนั่นแหละโอ้เก่งมากเลยแค่นั้นเองอะไรก่อนจะเก็บต้องดมด้วยเหรอเดี๋ยวมันก็ตกลงมาหรอกแม่หมกขี้หมาไว้ข้างในนะเดี๋ยวมันตกลงมาไม่รู้ด้วยนะระวังค่ะอย่างนั้นแหละโอเคป่าไปถือไว้หน่อยว่าข้างนอกทิ้งขยะได้ดีที่ไหนเห็นไหมคะว่าเลี้ยงหมามันยากขนาดไหนแต่น้องยังหน่อยก็ยังหยอกดีกันอยู่เราต้องสู้